นี่นะครับบรรยากาศทัศนียภาพรอบตัวพระธาตุเจดีย์นะครับ ที่เก็บบริขารนะครับ แล้วก็พระธาตุของหลวงปู่เทศรังสีนะครับ วัดหินหมากเป้งนะครับ ก็เงียบสงบตามแบบฉบับพระสายป่าสายกรรมฐาน ให้ดูหลายๆด้านหลายๆมิตินะครับคนมาน้อยครับ ก็ว่างก็มีมาเที่ยวสนุกสนานนะครับ ชมทิวทัศน์เปลี่ยนบรรยากาศหายใจออกซิเจนนะครับ มาได้นะครับ